สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับรายการสุขภาพดีกับเอ็ดดี้นะคะเอ็ดดี้ CEO แล้วก็ CEO ประธานแล้วก็ผู้บริหารของบริษัท Touchstone Essentials มาอยู่กับเราแล้วเช่นเคยนะคะ Hello Eddie Hello Perry, wonderful to have a chance to be with you and your audience today. เอ็ดดี้บอกว่าดีใจที่ได้พบกับทุกคนนะคะเช่นเคยนะคะวันนี้ต้องมีอะไรดีๆมาคุยกับเราแน่เลย So today what are you going to share with us with Thai people Eddie Well, I actually have put together a quiz, and so I don't know if everybody's got a pen and paper, but I want to offer them a quiz so we can learn about how toxic a risk they face in their day-to-day lives. วันนี้นะคะเอ็ดดี้บอกว่าไม่รู้ตัวให้ทุกคนเตรียมกระดาษและปากกาไว้ด้วยนะคะจะมาดูเราจะมีเหมือนเป็นคำถามนะคะแบบสอบถามคำถามเล็กๆให้ทุกคนลองทำกันว่าแต่ละคนมีสารพิษในร่างกายอยู่เป็นยังไงระดับสารพิษในร่างกายนะคะโอเค that sounds great Yes, and so I want everybody to have fun, but I want them to be honest with themselves. เอ็ดดี้บอกว่าอยากให้ทุกคนสนุกไปนะคะไปกับคำถามเหล่านี้แต่ขณะเดียวกันขอให้เราซื่อสัตย์กับตัวเราเองด้วยนะคะ Go ahead. All right. So here's what we're going to do. We're going to use numbers to rate ourselves. เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะคะในการให้คะแนนกับตัวเรานะคะ All right. So I'm going to ask a question, and then I'll give you the way to score. So question 1. เดี๋ยวเอ็ดดี้จะถามคำถามเรานะคะแล้วก็แต่ละคำถามเนี่ยมันจะมีให้ดูว่าเราจะได้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ด้วยนะคะข้อแรกกันเลยนะคะ Okay, so how often do you eat or drink from a plastic container? ข้อหนึ่งนะคะถามว่าบ่อยแค่ไหนที่พวกคุณเนี่ยนะคะดื่มหรือว่ากินอาหารเนี่ยจากบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติกนะคะ Okay, so put a zero if never. ถ้าให้คำตอบตัวเองว่าคือศูนย์นะคะก็คือไม่เคยเลยนะคะไม่เคยกินเลยก็คือให้คะแนนตัวเองเป็นศูนย์นะคะ Put a 1 if rarely. ให้หนึ่งคะแนนสำหรับนานๆกินครั้งหนึ่งนะคะ Put a 2 if occasionally. สองคะแนนถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่ห่อหุ้มจากพลาสติกเนี่ยนะคะกินหรือดื่มจากอาหารที่ทำจากห่อหุ้มด้วยพลาสติกนะคะบางโอกาสเป็น2คะแนนนะคะ And put a 3 if often. 3คะแนนถ้าเกิดว่าเรากินบ่อยหรือทำบ่อยนะคะ And 4 if always. 4คะแนนสำหรับทำประจำเลยนะคะว่า Okay, so write that down. Here's the next question, and we'll use the same method. อินดี้บอกว่าให้จดคำตอบคะแนนของตัวเองไว้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวข้อต่อไปเราก็คือจะให้คะแนนแบบเดิมเช่นกันนะคะ Do you consume packaged or processed foods never, rarely, occasionally, often, always? คำถามต่อไปนะคะถามว่าเรากินหรือทานอาหารเนี่ยนะคะที่เป็นอาหารสำเร็จรูปที่ห่อหุ้มไม้เรียบร้อยเลยนะคะที่หาเป็นแพ็คเป็นกล่องเป็นอะไรเป็นซองมาเรียบร้อยเนี่ยนะคะเราทานบ่อยแค่ไหน0คะแนนสำหรับไม่เคยกินเลยนะคะเป็นบางครั้งก็ให้1คะแนนนานๆกินครั้งหนึ่งให้1คะแนนนะคะเป็นบางโอกาสบางครั้งให้2คะแนนถ้าเกิดว่าถ้ากินบ่อยๆก็คือให้3คะแนนและเป็นประจำเลยก็ให้4คะแนนนะคะ How often do you use cosmetics or personal care products with fragrances or colors? ต่อไปนะคะคำถามก็ต่อไปถามว่าบ่อยแค่ไหนคะที่พวกเราใช้เครื่องสำอางหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหรืออะไรก็ได้นะคะเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางพวกบำรุงผิวอะไรต่างๆเนี่ยเช่นเคยนะคะคะแนนไม่เคยเลยก็ให้0คะแนนนานๆครั้งให้1คะแนนเป็นบางโอกาสบางครั้งให้2คะแนนบ่อยๆก็คือให้3คะแนนถ้าเป็นประจำให้4คะแนนนะคะ All right. Next, how often do you find yourself in an area with a lot of traffic? ข้อต่อไปนะคะข้อนี้ก็น่าสนใจนะคะถามว่าบ่อยแค่ไหนที่เราขับรถหรือไปอยู่ในที่ที่การจราจรคับข้างนะคะโอเค So one way to think about that is if you go and come from work every day, is there a lot of traffic? หรือถ้าคิดง่ายๆนะคะอย่างเวลาที่เราต้องไปทำงานไปกลับในการทำงานทุกวันเนี่ยนะคะถามว่ารถติดมากไหมนะคะเพราะว่านั่นคือเราอยู่ในมลพิษนั่นเองนะคะ
Okay, next. How often do you eat large, oily fish like swordfish or tuna? ต่อไปนะคะถามว่าเรากินปลาเนี่ยที่บ่อยแค่ไหนนะคะในที่นี้คือปลาน้ำมันปลาก็คือจะมีในตัวปลาเยอะนะคะอย่างเช่นปลาทูน่าหรือว่าปลากระทงอะไรประมาณนี้นะคะเขาใช้คำว่า swordfish นะคะภาษาอังกฤษนะคะ All right, next question. How often do you experience body odor, bad breath, or a metallic taste in your mouth? ก็ต่อไปคำถามว่าบ่อยแค่ไหนนะคะที่รู้สึกว่าเรามีกลิ่นตัวมีกลิ่นปากนะคะแล้วบางทีลมหายใจเรามันจะเหมือนกับมีกลิ่นโลหะอะไรประมาณนี้นะคะอย่าลืมให้คะแนนตัวเองกันด้วยนะ Okay. How often do you find yourself unable to focus? บ่อยแค่ข้อต่อไปนะคะบ่อยแค่ไหนที่เราโฟกัสหรือว่าให้ความสนใจอะไรนานๆไม่ได้เนี่ยนะคะบ่อยแค่ไหน On a daily basis, how often do you feel irritable or in a down mood or just moody in general? ในทุกๆวันนะคะคำถามข้อต่อไปในทุกๆวันเนี่ยบ่อยแค่ไหนแล้วรู้สึกว่าหงุดหงิดอึดอัดโมโหอารมณ์เสียง่ายอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะคะ How often during the day do you feel sluggish and fatigued even though you haven't worked out? บ่อยแค่ไหนนะคะคำถามข้อต่อไปบ่อยแค่ไหนที่เรารู้สึกว่าบางวันเราก็รู้สึกว่าเราอืดเราช้าหรือว่าเราเหนื่อยอะไรประมาณแบบนี้นะคะทั้งที่เราไม่ได้ออกกำลังเลยนะใช้ชีวิตเป็นปกติเลยนะคะ Do you frequently experience skin problems such as red, rashy areas or adult acne? หรือคำถามก็ต่อไปนะคะถามว่าเรามีปัญหากับผิวพรรณเราบ่อยไหมนะคะจะเป็นแพ้เป็นผื่นอะไรแดงๆขึ้นมาหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นก็มีสิวเกิดขึ้นได้นะคะ Okay, 2 more questions. อีก2คำถามนะคะ How often do you experience headaches? บ่อยแค่ไหนคะที่รู้สึกว่าปวดหัวนะคะเราปวดหัวกันบ่อยไหม And the final question is, how often do you experience digestive discomfort? คำถามข้อสุดท้ายเลยนะคะถามว่าเรารู้สึกว่าระบบย่อยอาหารของเราคือทานแล้วปวดท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะคะอย่าลืมให้คะแนนกับตัวเองด้วยนะคะโอเค Okay, so we're going to rate this on low vulnerability to toxins, medium vulnerability to toxins, and high vulnerability to toxins. เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนกันนะคะมาคะแนนวิเคราะห์กันว่าในร่างกายของเราเนี่ยเรามีสารพิษต่างๆในร่างกายเราแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่ามีแบบอย่างตามหรือขั้นกลางหรือว่าขั้นสูงนะคะ Okay, so I've got a little sheet here. So if your score is 0 to 12, congratulations. อันแรกนะคะถ้าเกิดว่าเรามีสารพิษหรือว่าโลหะหนักอะไรต่างๆในร่างกายเราเนี่ยน้อยนะคะคะแนนก็คือจะอยู่ในช่วง0 ถึง 12 คะแนนค่ะอันนี้คือเอ็ดดี้บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะมีน้อยมากเลย ลองดูนะคะใครมีมากมีน้อย That means a person is doing a good job of managing their toxic exposure. They're making some good decisions. นั่นหมายความว่าเอ็ดดี้บอกว่าเราดูแลร่างกายและสุขภาพเราได้ดีนะคะในการที่จะดูแลไม่ให้พวกสารพิษอะไรต่างๆอยู่ในร่างกายเรามากเกินไปนั่นเองนะคะ So here's some suggestions. แล้วก็เอ็ดดี้เขาจะมีคำแนะนำให้พวกเราด้วยนะคะ Continue to track where your food is coming from, and try to drink out of glass as much as possible and be conscious of the environmental impact on your food, your water, and your air. ยังไงเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีเราได้คะแนนเนี่ยนะคะน้อยใช่ไหมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพเรานะคะแต่ก็อย่าลืมให้ระมัดระวังนะคะดูแลเรื่องของอาหารแล้วก็น้ำของเราด้วยเช่นกันนะคะพยายามอย่าดื่มจากขวดพลาสติกอะไรประมาณแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารอากาศให้ดูแลด้วยนะคะ And continue to be conscious of when you're either inside or outside your home, what's the risk of toxicity, right? So if you run or exercise, you don't want to necessarily do it around traffic, right? You'd like to get to a place where the air is cleaner
and you also want to be conscious of the air quality in your home. ก็คืออีกข้อต่อไปเนี่ยนะคะก็คือว่าขอให้เราดูแลตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านนะคะอย่างในบ้านเนี่ยอากาศก็คือสำคัญใช่ไหมอากาศที่เราหายใจอะไรเข้าไปนะคะส่วนนอกบ้านเนี่ยก็คือว่าอย่างเช่นพวกเขม่าวควันพิษอะไรต่างๆบางทีเราออกกำลังบางคนวิ่งออกกำลังเนี่ยวิ่งออกข้างถนนเนี่ยนะคะซึ่งการจราจรเนี่ยหนาแน่นใช่ไหมเราก็หายใจเอาพิษเนี่ยเข้าไปให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ And there are things you can do in terms of your diet to help yourself. So plenty of fruits and vegetables and high fiber products, right? So fruits and vegetables that are high in fiber, right? Some nuts, some grains, all of those support your body's ability to detox. แล้วก็ข้อต่อไปเนี่ยนะคะก็คือว่าให้เรากินผักและผลไม้เยอะๆแล้วก็ให้กินผักและผลไม้ที่มีกากด้วยนะคะแล้วก็พวกเมล็ดธัญพืชอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะว่าจะเป็นการช่วยให้ร่างกายเราสามารถจะดีท็อกซ์หรือว่ากำจัดพิษออกจากร่างกายเราได้นั่นเองนะคะ And I also want to encourage people that are in that low range to think about supplementing their diet either by juicing green fruits and vegetables or finding a greens fruit and vegetable supplement so they increase the amount of greens in their diet. ทีนี้นี่แนะนำเพิ่มเติมเลยนะคะว่าเราดูแลเรื่องของข้อต่างๆที่เมื่อกี้พูดได้ฟังเนี่ยนะคะก็คือขอให้เราเพิ่มในเรื่องของอาหารเสริมอะไรเข้าไปด้วยนะคะก็คือในเรื่องของที่เป็นพืชผักสีเขียวเนี่ยนะคะเพื่อช่วยร่างกายให้มีการย่อยดีแล้วก็ดูแลเรื่องของพิษในร่างกายแล้วเอาออกได้ดีขึ้นนะคะSo it's important to know that greens and fiber support the body's ability to detox. นั่นก็คือเพราะว่าผักสีเขียวเนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ร่างกายนั่นเองนะคะทำให้ร่างกายเราดีท็อกซ์ได้ดีขึ้นนั่นเอง Now, if you've never tried our super green juice or a powdered greens drink, find one that you like, right? We've worked hard to make sure ours tastes good.And it's got 44 different organic fruits and vegetables. It's important that whatever product you buy be organic so it's as safe as possible. เอ็ดดี้แนะนำนะคะบอกว่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักเนี่ยนะคะคือบริษัทของเอ็ดดี้เนี่ยก็จะมีกรีนจูสก็จะมีเราเรียกว่าซูเปอร์กรีนจูสเนี่ยนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือว่าจะเป็นเรื่องของผักเป็นสีเขียวเนี่ยเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีพืชเขาเรียกอะไรคะส่วนประกอบเนี่ยเป็นพืชผักต่างๆ44ชนิดแล้วก็มีเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะเอ็ดดี้แนะนำว่าทุกอย่างที่เรากินเข้าไปควรจะเป็นออร์แกนิกนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนไม่มีตัวนี้ก็คือไปหาอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบเนี่ยนะคะแต่ว่าให้เป็นเรื่องของพืชผักที่เป็นสีเขียวนะคะแนะนำโอเค It will not only help with detox, but it will help with digestive health.And I think people will find they're more energetic when they're using a good greens drink. เอ็ดดี้บอกว่าคือนอกจากว่าตัวพืชผักสีเขียวตัวกรีนจูสเนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ร่างกายออกแล้วเนี่ยนะคะช่วยในเรื่องของการระบบย่อยอาหารด้วยเช่นกันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าช่วยในเรื่องที่จะให้เรื่องของพลังงานกับร่างกายเรานะคะให้กำลังงานนั่นเองนะคะAnd then the next category is the medium category, right? So we just talked about the low toxicity. If your number is between 13 and 25, you've got increased risk. We're going to call this medium risk factor for toxins. ทีนี้ต่อไปเรามาพูดถึงช่วงคะแนนต่อไปนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณได้คะแนน13อยู่ในช่วง13ถึง25คะแนนก็คือนั่นหมายความว่าร่างกายเราเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะที่อยู่ในช่วงความเสี่ยงช่วงกลางที่เรามีสารพิษหรือว่าโลหะหนักต่างๆในร่างกายเราเนี่ยนะคะอยู่ในช่วงเรทนี้นะ So in addition to all the things we shared before, being conscious about your food and your water supply, your environment, trying to eat fresh fruits and vegetables and take a greens, you also want to think about finding and purchasing a water filtration system for your home. It can be something simple on your sink or more elaborate, as well as an air filtration system. You want to work to clean up the water and the air you and your family are consuming.
ถ้าเกิดว่าเราสุขภาพของเราอยู่ในช่วงที่คะแนนอยู่ในช่วง 13-25 คะแนนนะคะนอกเหนือจากลิสต์เมื่อกี้ที่เอ็ดดี้พูดถึงในช่วงแรกสำหรับคนที่มีพวกสารพิษต่างๆในร่างกายเนี่ยระดับล่างระดับน้อยเนี่ยนะคะนอกจากเราดูแลเรื่องอาหารเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่รอบๆตัวเราแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เอ็ดดี้อยากแนะนำให้เพิ่มเติมไปก็คือว่าเราควรจะหาที่ไม่ใช่ควรจะหาที่เราควรจะมีการกรองน้ำเวลาน้ำที่เราดื่มเนี่ยนะคะเพื่อความสะอาดแล้วก็ควรจะมี air filter ด้วยนะคะเพื่อช่วยหายใจช่วยให้อากาศในบ้านเราถ่ายเทนั่นเองนะคะ So I don't know what air filtration, water filtrations are popular in Thailand, but look for something that's highly rated and has good reviews. เอ็ดดี้บอกว่าไม่แน่ใจว่าของเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นที่นิยมไหมนะคะแต่เอ็ดดี้แนะนำว่าควรจะหายี่ห้อที่มีคนแนะนำกันเยอะๆได้คะแนนแบบรู้สึกว่าเป็นที่รู้จักกันนะคะเพราะว่ามันจะดีที่สุดนะคะในการช่วยกรองอากาศในบ้านเรานั่นเอง In addition to the greens drink we talked about, I also encourage people to use a zeolite. นอกเหนือจากที่เอ็ดดี้แนะนำไปแล้วนะคะแล้วก็ตัว green juice นะคะเอ็ดดี้ก็อยากจะแนะนำตัว zeolite ด้วยนะคะ Zeolites are natural minerals that aid the body in detoxification. We sell two. We sell a pure body regular as well as a pure body extra strength. If your toxic level is medium, I encourage you to start with the pure body regular, the drops, because they really help in the gut. Yeah. ถ้าเกิดว่าอันนี้คือเอ็ดดี้จะแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากตัวที่เป็นตัว green juice แล้วเนี่ยอยากจะแนะนำตัวที่เป็น pure body ตัวเป็นตัวหยดเนี่ยนะคะที่ทำก็คือ zeolite นั่นเองนะคะเพราะตัว zeolite เนี่ยก็คือเป็นแร่ธาตุจากธรรมชาติที่ช่วยร่างกายในการขับเอาของเสียเอาพิษต่างๆออกจากร่างกายนั่นเองค่ะ Good. All right, now let's talk about high toxicity. ตอนนี้เรามาถึงช่วงคะแนนที่สูงเลยนะคะที่ร่างกายเรามีสารพิษต่างๆอยู่ในร่างกายเราเยอะเลยนะคะ Okay, so these are folks that their score is 26 or higher. คะแนนนะคะก็คือว่าใครที่ได้26คะแนนแล้วก็ขึ้นไปนะคะมากกว่า26คะแนนขึ้นไปเรามาฟังกันเลยนะคะว่าต้องทำยังไง A lot of that's coming from ultra processed and packaged foods, which we want to avoid as much as possible. คือเอ็ดดี้บอกว่าถ้าเกิดเราได้คะแนนอยู่ในช่วงนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือจะได้มาจากอาหารที่เป็นแพ็กเกจนะคะหรือว่าอาหารสำเร็จรูปที่เราจะกินเข้าไปบ่อยนั่นเองนะคะ People that have a high toxic lifestyle diet probably have more body aches and pains, more mood swings. They're probably having trouble controlling their weight to a healthy level, and their energy levels are low. ก็คือถ้าเกิดว่าคนที่มีสารพิษหรือว่าโลหะหนักในร่างกายเนี่ยนะคะมากเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยจะมีรู้สึกอาการของการเจ็บปวดนะคะมีการปวดตรงนู้นปวดตรงนี้ในร่างกายแล้วก็พลังงานเราน้อยเราก็จะทำให้รู้สึกว่าเราเหนื่อยง่ายเป็นอะไรง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็อารมณ์เราก็คือจะไม่ค่อยแจ่มใสนะหงุดหงิดหงุดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ So the first thing to do is to really start looking at what dietary changes and food choices they're making so they can improve the quality of the food coming into their body. อันดับแรกเลยนะคะคือไม่ใช่อันดับแรกก็คือหลังจากที่เราดูเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นแล้วเราก็คือต้องกลับมาดูอาหารที่เรากินด้วยนะเราต้องเปลี่ยนอาหารการกินที่เรากินด้วยนะคะว่าเราควรจะกินอะไรแบบไหนควรจะหยุดอะไรทำยังไงบ้างนะคะเกี่ยวกับอาหารของเรา More fruits, vegetables, basically a fruit, vegetable, high fiber diet is really what will help them with detox. สำคัญเลยนะคะก็คือให้กินผักและผลไม้เยอะๆนะคะเพราะว่าผักและผลไม้โดยเฉพาะสีเขียวนะคะเน้นนะคะจะเป็นตัวที่ช่วย detox ร่างกายเรานั่นเองค่ะ In addition to things like the greens drink we discussed, the pure body zeolite, the pure body extra zeolite, those are all tools to support the body's natural ability to detox. คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เอ็ดดี้ชุกบอกเรามาคือวิธีการต่างๆขั้นตอนที่เราต้องทำเนี่ยนะคะแล้วก็อย่างตัว green juice นะคะแล้วก็ zeolite 2ตัวที่เอ็ดดี้แนะนำก็คือตัว pure body กับตัว extra เนี่ยนะคะตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ช่วยร่างกายในการเอาพิษขับพิษออกจากร่างกายเราอย่างเป็นธรรมชาตินะคะไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงนะคะ
And I encourage them to try to look for water and air filtration for their home and their family as another way to try to fight the toxic exposure. แล้วก็เอ็ดดี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะไปลองศึกษากันด้วยนะคะในเรื่องของที่กรองน้ำแล้วก็ที่กรองอากาศนะคะเพราะนั่นคือจะเป็นวิธีการที่ช่วยร่างกายในการกำจัดพิษออกจากร่างกายเราได้ดีวิธีหนึ่งด้วยนะคะ Okay, so Perry, how did you do on the quiz? What was your score? It's high and unbelievably high. Eddie, I thought I was controlling myself well, but still, so I have to look back on what I eat. Yeah, I'm in that just the start of the medium level. Oh. I think my number was 13, if I'm not mistaken, when I did this initially. That's a good number. I felt okay about it, but I need to pay attention. You know, I do a lot of travel and things like that. I've got a lot of environmental exposures, which are harder to control, but I need to work on it. I need to make sure I'm using my stuff, right, to help my body. Yeah, it's kind of surprise, Eddie, and because I thought that I control my diet well and my life environment well, but when I do this kind of score, you know, like, oh wow, I really have to look back, you know. Yeah, daily life. To me, it's like when I first learned to keep a food journal and write down what I was eating for a month. And I thought I was doing everything exactly right. And then I realized there were some processed foods and packaged foods sneaking into my diet on a more regular basis than I wanted there to be. เมื่อกี้นะคะก็คือคุยกับเอ็ดดี้กันนะคะว่าเอ็ดดี้ถามว่าแพรรี่ได้คะแนนเท่าไหร่และเอ็ดดี้ได้คะแนนเท่าไหร่ของแพรรี่เนี่ยเป็นอยู่ในช่วงสูงเลยไม่น่าเชื่อเพราะแพรรี่บอกเอ็ดดี้ว่าแพรรี่จริงๆแล้วก็คือดูแลเรื่องอาหารควบคุมอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ก็ปรากฏว่าคะแนนออกมาสูงขณะเดียวกันเอ็ดดี้เนี่ยอยู่ในช่วงคะแนนตอนช่วงเป็นช่วงกลางเนี่ยนะคะอย่างเช่นได้13คะแนนอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งแพรรี่เลยบอกว่าโอ้นี่เราต้องกลับไปมองเลยนะว่าจริงๆแล้วเราว่าเราดูแลนะคะแต่เอาเข้าจริงแล้วคะแนนออกมาสูงเอ็ดดี้บอกว่าสิ่งที่เอ็ดดี้ทำก็คือว่าใน1เดือนเอ็ดดี้จะ list รายการไว้เลยนะคะว่าตัวเองกินอะไรไปบ้างแล้วก็กลับมาย้อนดูใน list ของตัวเองเนี่ยปรากฏว่าตัวเองกินอาหารที่เป็นprocessed food หรือเป็นที่เป็น package เนี่ยมากเกินไปนะคะเราก็ต้องมาลบมาเลยมาเอาออกไปจากชีวิตประจำวันเราไปบ้างนะคะ That's wonderful, Eddie, and it's fun to do this test. You know, yeah, it's good to learn about ourselves, right? Yeah, I'm surprised. Okay. Well, thank you for having me on the show today. Okay, thank you very much, Eddie. We see you again next time. Next time. Okay, thank you. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ